สวัสดีทุกท่านครับกลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นท่อ PVC นะครับผมจะมาทำในลักษณะของชั้นวางคือใส่ของอุปกรณ์ซักล้างให้แม่บ้านนะครับผมจากท่อ PVC พลาสติกเราเนี่ยครับก็จะมีประกอบด้วยข้องอแล้วก็ข้อตรงครับนำมาตัดใส่ต่างๆโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากท่อ PVC ครับผม